พูดนะตอนนี้ล่าสุดนะคะถ่ายแต่งูแล้วค่ะไม่ถ่ายนายแบบเลยนะคะถ่ายนายแบบด้วยค่ะถึงแม้ว่าน่าจะเหยเกแต่ว่าก็ตั้งใจมานะคะน่ารักมากนะคนหลอกกับคนเท่ถ่ายรูปคู่กันนะคะนี่